ขึ้นไปถึงนู่นเลยที่เราปล่อยด้วยปล่อยลงมาโอ้ปากเสือเหรอเอ้ามันมีไอ้รถไฟเหาะที่เราสองรอบมันขึ้นไปสูงนี่นั่งเลยก่อนมันไม่ใช่แค่รถไฟเหาะเพราะว่าเป็นแบบอ๋อไอเนี่ยทิ้งดิ่งไอเนี่ยทิ้งดิ่งแต่อันเนี้ยยังหลบตึกมันอยู่ไกลเนาะทิ้งดิ่งไม่ไหวหรอกมันหลบตึกคนเข้าไงแต่ว่ามีคนขึ้นอยู่นะก็คนเล็กต่อไปเราไปรถไฟเหาะกันเถอะไปไวแน่นอนเลยอันนี้ไม่ไหวไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่นโอ้จะหล่นยังเล่นเลยครูจะหล่นมันไม่ได้ถูกแล้วนะอันนี้ถูกกว่าโหนี่เหนือกรุงเทพนู่นไหนพัทยานู่นจริงๆนั่นน่ะยังไงวงเวียนนั่นน่ะกลมนั่นน่ะแต่พัทยาเอเชียทีอิงแลนด์ไม่ใช่เอเชียทีนี่เราอยู่สิงคโปร์แล้วนะยังไงเห็นไหมนะมันไงมันยังไม่ได้ไปตรงนู้นเลยสวนน้ำยังไม่ได้ไปเฮ้ยน่าสนุกว่ะอันเนี้ยปึ้มก็สวนน้ำไงเนี่ยน่าสนุกเนี่ยโอ้ยเนี่ยไอ้สีเหลืองอะเราแม่จะเล่นเหรอไม่ยักษ์โดดตึกอ่ะวิวดูนั่นแหละครั้งเดียวใช่ไหมใช่แค่ครั้งเดียวนี่เดียวปล่อยตึกไม่ได้เคยเล่นยังจุกไหมไม่จุกก็เดี๋ยวว้าปล่อยตัวเองยางเตียงเองเลยมันยังติดอยู่ข้างบนใช่ไหมลืมมาลงมานี่หนูอยากไปเล่นนะไม่ใช่แต่ว่าเราทำขาก่อนแนวตั้งเป็นครั้งเดียวเห็นไหมนะเอเชียทีเนี่ยไม่ใช่แฟชั่นอะไรไม่ใช่พัทยาลำพังในชีวิตไม่ได้ไม่ได้ไปตอนนี้แค่ฟองกับตัวเล็กอย่างนี้เขาให้ขึ้นเนี่ยหรอเราอยู่นี่ทั้งวันเลยไหมเย็นดีนะตรงเนี้ยเราผ่านไปสะพานข้ามไปด้วยนะไม่ผ่านจะอยู่ตรงเนี้ย30 นาทีอ๋อไปชุมชนเลยนี่อ๋อนึกว่าไปชุมชนเลยที่พักอาศัยของเนี่ยนี่ไงคิดว่ามันจะใหญ่ขึ้นอีกไหมโอ้เนี่ยขยายยังขยายไปดูดิ
เริ่มอีกคนแล้วนะ นี่ซ้ายซ้าย อันนี้ใหญ่กว่า เหมือนใหญ่กว่าดีเวอร์เนาะ ใหญ่กว่าเลยแหละนู่นเสียงแต่นู่นยังมีไม่รู้ว่า เปลี่ยนกี่รอบแล้วเกี่ เดี๋ ย ยว ว เล่ เล่ น น นี้ เล่นอันนี้ก่อนแล้ว ตื่นเล่นรถไฟห่ออ่ะรถไฟห่อไปแล้วนะ เราทิ้งดิ่งไหมอ่ะอันนี้ก็ได้อันนี้ก็ได้ใส่บอก มันดูดขึ้นไปอย่างนี้พี่ชายไอ้ทิ้งดิ่งอ่ะมันปล่อยแล้วแล้วมันดูดไปข้างหลังเลยแบบแนนว่าดีแบบอยู่หลังมันดีหรือเปล่าไม่เห็นใครเลยเรียกว่า อ้าวรอบเดียวอะไรรอบเดียวเหรอ จะเอากี่รอบ